วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่อยู่เบื้องหลังแอปที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเลยนะครับโดยเราจะอิงจากหนังสือเล่มสำคัญมากๆอย่าง Designing Data-Intensive Applications เพื่อหาคำตอบกันว่าอะไรคือหัวใจสำคัญหรือ3เสาหลักที่ทำให้ระบบข้อมูลเจ๋งๆเนี่ยมันทั้งน่าเชื่อถือขยายตัวได้แล้วก็บำรุงรักษาง่ายครับเคยสงสัยกันไหมครับว่าแอปที่เราใช้กันง่ายๆแค่ปลายนิ้วสัมผัสเนี่ยเบื้องหลังมันมีอะไรซ่อนอยู่จริงๆแล้วนะครับมันคือระบบข้อมูลที่ใหญ่แล้วก็ซับซ้อนมากๆเลยคือแอปพลิเคชันสมัยนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องว่า CPU ใครแรงกว่ากันอีกต่อไปแล้วแต่ความท้าทายของจริงเลยก็คือปริมาณความซับซ้อนแล้วก็ความเร็วของข้อมูลต่างหากครับเอาละครับนี่คือหัวข้อที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เริ่มจากทำความเข้าใจความท้าทายของยุคที่ข้อมูลมันเยอะมากๆแบบนี้กันก่อนแล้วเราจะไปดูกันทีละเสาเลยครับทั้งเรื่องความน่าเชื่อถือการขยายระบบแล้วก็เรื่องการบำรุงรักษาก่อนจะปิดท้ายด้วยการมองไปข้างหน้าด้วยกันครับมาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะครับยุคข้อมูลท่วมท้นคือปัญหาใหญ่ที่แอปพลิเคชันสมัยนี้ต้องเจอเลยก็คือเรื่องนี้แหละครับอย่างที่เกริ่นไปเลยว่าความท้าทายมันไม่ได้อยู่ที่ CPU แล้วแต่มันคือการจะรับมือกับข้อมูลที่ทั้งเยอะทั้งซับซ้อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วมากๆได้อย่างไงต่างหากเอาละครับมาถึงเสาหลักต้นแรกกันแล้วนั่นก็คือความน่าเชื่อถือหรือ reliability ทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือคำว่าระบบทำงานได้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่ในเมื่อเราก็รู้กันอยู่ว่าสุดท้ายแล้วมันต้องมีอะไรพังหรือผิดพลาดเกิดขึ้นแน่นอนถ้าจะให้นิยามคำว่าความน่าเชื่อถือจริงๆนะครับมันก็คือความสามารถของระบบที่ยังทำงานได้เป๊ะๆเหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะเจอเรื่องแย่ๆก็ตามคือไม่ใช่แค่ทำงานได้ดีในวันที่ฟ้าใสแต่อึดพอที่จะทำงานต่อไปได้แม้ในวันที่พายุเข้าไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์พังหรือมีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ตามครับและข้อผิดพลาดที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนได้บ้างโอ้โหมาจากทุกทิศทุกทางเลยครับตั้งแต่เรื่องเบสิกอย่างฮาร์ดแวร์พังฮาร์ดดิสก์เจ๊งไฟดับไปจนถึงเรื่องซับซ้อนอย่างบั๊กในซอฟต์แวร์หรือที่เจอบ่อยแบบไม่น่าเชื่อเลยก็คือความผิดพลาดจากคนเราเองนี่แหละครับเช่นตั้งค่าผิดอะไรแบบนี้ทีนี้ในทางเทคนิคนะครับเวลาที่ส่วนประกอบแค่ชิ้นเดียวในระบบมันทำงานเพี้ยนไปจากที่ควรจะเป็นเนี่ยเราจะเรียกอาการแบบนี้ว่า fault ครับซึ่งต้องแยกให้ออกจากคำว่า failure นะครับเพราะว่า failure เนี่ยคือภาพใหญ่แล้วคือตอนที่ทั้งระบบมันล่มจนเราใช้งานไม่ได้แล้วนั่นแหละไอ้ที่เราในฐานะผู้ใช้เห็นกันจริงก็คือ failure นี่เองเพราะฉะนั้นนะครับหัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยเป้าหมายของเราเนี่ยไม่ใช่การพยายามป้องกันไม่ให้เกิด fault เลยสักครั้งซึ่งเอาจริงๆมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับแต่เป้าหมายที่แท้จริงคือการสร้างระบบที่มันทนต่อความผิดพร่องได้หรือที่เรียกว่า fault tolerant คือระบบที่ฉลาดพอที่จะจัดการกับ fault เล็กๆไม่ให้มันลุกลามบานปลายจนกลายเป็น failure ที่กระทบกับผู้ใช้งานครับไปกันต่อที่เสาหลักต้นที่2เลยครับความท้าทายของการขยายระบบหรือ scalability ลองนึกภาพตามนะครับถ้าเกิดแอปของเราอยู่ดีๆก็ดังมันพลุแตกขึ้นมาในชั่วข้ามคืนเราจะทำยังไงให้ระบบมันรับมือกับคนใช้ที่แห่กันเข้ามาแบบมหาศาลได้พูดง่ายๆเลยนะครับ scalability ก็คือความสามารถของระบบในการรับมือกับโหลดงานที่มันเพิ่มขึ้นเหมือนกับร้านอาหารที่ออกแบบมาดีๆที่สามารถขยายจาก10โต๊ะเป็น100โต๊ะได้แบบไม่สะดุดนั่นแหละครับคือการขยายระบบที่ดีมันไม่ใช่แค่การซื้อเซิร์ฟเวอร์เพิ่มนะแต่มันคือการออกแบบโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมจะเติบโตไปด้วยกันครับเพื่อให้เห็นภาพว่าความท้าทายนี้มันใหญ่ขนาดไหนเรามาดูเคสของ Twitter กันดีกว่าครับเคยสงสัยไหมว่าเขาจัดการกับคำขอเปิดดูไทม์ไลน์ที่มีคนส่งเข้ามามากถึง 300,000 ครั้งต่อวินาทีได้ยังไงเป็นตัวเลขที่มหาศาลมากๆเลยนะครับทีนี้ความท้าทายของจริงมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนทวีตอย่างเดียวนะครับซึ่งเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 4,600 ทวีตต่อวินาทีแต่หัวใจของมันคือการกระจายทวีตนั้นออกไปให้ผู้ติดตามต่างหากเพราะไอ้แค่ 4,600 ทวีตต่อวินาทีเนี่ยมันกลับสร้างภาระงานเขียนข้อมูลลงไทม์ไลน์ของผู้ติดตามทั้งหมดมากถึง 345,000 ครั้งต่อวินาทีเลยทีเดียวสถาปัตยกรรมที่อยู่เบื้องหลังความมหัศจรรย์เนี่ยเขาเรียกว่าแฟนเอาท์ครับคิดง่ายๆคือแทนที่จะรอให้ผู้ติดตามทุกคนมาคอยถามว่ามีทวีตใหม่ไหมเมื่อมีคนทวีตปุ๊บระบบจะผลักทวีตนั้นไปใส่ไว้ในไทม์ไลน์ของผู้ติดตามทุกคนรอไว้ล่วงหน้าเลยนี่แหละครับเคล็ดลับที่ทำให้เราเปิดไทม์ไลน์ปุ๊บเจอปั๊บแต่มันก็ต้องแลกมากับภาระงานที่หนักอึ้งตอนเขียนข้อมูลนั่นเองทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยมันมีจุดที่น่าสนใจมากครับคือเราจะดูแค่ค่าเฉลี่ยอย่างเดียวไม่ได้เด็ดขาดเพราะอย่างที่คำพูดนี้บอกไว้เลยครับว่า
ลูกค้าที่เจอคำขอที่ช้าที่สุดมักจะเป็นคนที่มีข้อมูลเยอะที่สุดซึ่งคนกลุ่มนี้แหละก็มักจะเป็นลูกค้าที่มีค่าที่สุดของเราด้วยนั่นก็หมายความว่าเราจะพอใจกับแค่ความเร็วเฉลี่ยไม่ได้ครับแต่เราต้องหันมาใส่ใจกับสิ่งที่เรียกว่า tail latency หรือพูดง่ายๆคือประสบการณ์ของผู้ใช้กลุ่มที่ช้าที่สุดคนที่อยู่ปลายแถวของกราฟนะครับเพราะถึงแม้ค่าเฉลี่ยโดยรวมจะดูดีเลิศเลอแต่คนในกลุ่มเปอร์เซ็นต์ไทยที่99หรือ 99.9 อาจจะกำลังเจอประสบการณ์ที่แย่สุดๆอยู่ก็ได้แล้วบ่อยครั้งคนกลุ่มนี้ก็ดันเป็นลูกค้ารายสำคัญที่สุดของเราซะด้วยดังนั้นการดูแลประสบการณ์ของพวกเขาจึงสำคัญมากๆเลยครับและแล้วเราก็มาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายครับซึ่งบอกเลยว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือศิลปะแห่งการบำรุงรักษาหรือ maintainability คำถามมันอาจจะฟังดูง่ายๆนะครับแต่ตอบยากมากคือเราจะสร้างระบบยังไงไม่ให้วิศวกรที่มารับงานต่อจากเราในอนาคตต้องมานั่งกุมขมับแล้วก็แอบด่าเราในใจนะครับแล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญขนาดนั้นเพราะว่าความจริงที่หลายคนอาจจะลืมนึกไปก็คือต้นทุนส่วนใหญ่ของซอฟต์แวร์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การสร้างมันขึ้นมาครั้งแรกนะครับแต่อยู่ที่การดูแลการแก้ไขการปรับปรุงแล้วก็ต่อยอดมันไปเรื่อยๆตลอดชีวิตของมันต่างหากซึ่งหลักการที่จะทำให้ระบบมันบำรุงรักษาง่ายเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลักๆอยู่3อย่างครับ1คือ operability ทำให้คนดูแลระบบทำงานง่าย2คือ simplicity หรือความเรียบง่ายจัดการกับความซับซ้อนให้เหลือน้อยที่สุดและ3คือ evolvability คือทำให้การเปลี่ยนแปลงหรือต่อยอดในอนาคตมันเป็นเรื่องง่ายครับทีนี้พอพูดถึงเรื่องการจัดการความซับซ้อนเนี่ยเราต้องแยกให้ออกก่อนนะครับว่ามันมีอยู่2แบบอย่างแรกคือความซับซ้อนในตัวอันนี้คือความยากของปัญหาที่เรากำลังแก้มันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วแต่อย่างที่2นี่สิครับคือความซับซ้อนโดยบังเอิญพูดง่ายๆคือความยุ่งเหยิงที่เราสร้างขึ้นมาเองระหว่างทางซึ่งเป้าหมายของเราก็คือการกำจัดความซับซ้อนแบบที่2นี่แหละครับให้มันเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเราจะกำจัดมันได้ยังไงหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดเลยก็คือ abstraction ครับมันคือแนวคิดของการซ่อนรายละเอียดที่มันซับซ้อนวุ่นวายเอาไว้เบื้องหลังแล้วเปิดให้ใช้แค่อินเทอร์เฟซที่มันง่ายๆยกตัวอย่างง่ายสุดเลยก็คือการขับรถไงครับเราไม่ต้องไปรู้หรอกว่าเครื่องยนต์มันทำงานยังไงเรารู้แค่ว่าหมุนพวงมาลัยแล้วรถเลี้ยวเหยียบคันเร่งแล้วรถวิ่งนั่นแหละครับคือ abstraction ที่ดีมันช่วยให้คนอื่นเอาระบบของเราไปใช้ต่อได้ง่ายโดยไม่ต้องมาปวดหัวกับความยุ่งเหยิงข้างในเลยเอาละครับเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วที่เราจะรวบยอดเสาหลักทั้ง3ต้นนี้เข้าด้วยกันเพื่อมองไปถึงการสร้างระบบสำหรับอนาคตครับอย่างที่เห็นในภาพนี้เลยครับมันสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้ดีมากๆทั้งความน่าเชื่อถือการขยายระบบและการบำรุงรักษาทั้ง3อย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องที่แยกขาดจากกันนะครับแต่มันคือเสาหลักที่ต้องทำงานประสานกันเพื่อค้ำยันให้ระบบข้อมูลที่ยอดเยี่ยมของเรามันตั้งอยู่ได้อย่างมั่นคงและสุดท้ายนี้ครับอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดเอาไว้สักหน่อยว่าในโลกที่ทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยข้อมูลมากขึ้นทุกวันแบบนี้ในบรรดาเสาหลักทั้ง3ต้นนี้คิดว่าต้นไหนกันครับที่จะกลายเป็นความท้าทายที่ยากที่สุดสำหรับพวกเราในการที่จะรักษาเอาไว้ในอนาคต